สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Motorbike and Travel นะครับพบกับผมต้นนะวันนี้มีเรื่องดีๆมาคุยกันอีกแล้วนะครับ8เหตุผลนะครับที่ทำให้รู้สึกว่าการขี่บิ๊กไบค์นะครับดีกว่าบิ๊กสกูตเตอร์นะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมนะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับจากการที่ได้มีโอกาสขี่ทั้ง2แนวนะครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์นะครับเทเนเล่700นะครับหรือว่าจะเป็นบิ๊กสกูตเตอร์อย่างเบิร์กแมน650นะครับตอนนี้ก็มีทั้ง2คันนะครับแล้วก็เลือกใช้ที่เหมาะสมกับแนวทางที่จะไปนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นของผมนะที่คิดว่ามี8เหตุผลนะครับที่ทำให้เจ้าบิ๊กไบค์นะครับไม่ว่าจะเป็นแอดเวนเจอร์หรือว่าเป็นสปอร์ตหรือเป็นนักเก็ตเนี่ยมีจุดเด่นนะครับน่าขี่มากกว่าบิ๊กสกูตเตอร์นะครับไปติดตามกันเลยครับว่าเพราะอะไรบ้างนะครับเหตุผลข้อที่1นะครับก็คือช่วงล่างที่นุ่มนวลกว่านะครับบิ๊กไบค์นะครับทุกๆรุ่นเลยนะครับมีช่วงล่างที่นุ่มนวลกว่าบิ๊กสกูตเตอร์แน่นอนนะครับ 100% นะครับด้วยเหตุผลเรื่องของการออกแบบนะครับบิ๊กไบค์นะครับสามารถที่จะออกแบบให้มีระยะยุบที่เยอะกว่าเจ้าบิ๊กสกูตเตอร์ได้นะครับเป็นข้อจำกัดของการออกแบบบิ๊กสกูตเตอร์เนอะที่ต้องการที่จะทำให้รถเนี่ยมีเบาะที่กว้างนะครับเลยไม่สามารถทำรถให้สูงได้นะครับก็เป็นข้อดีข้อเสียนะเป็นข้อดีข้อเสียก็คือในเมื่อทำเบาะให้กว้างเนี่ยคนขี่เนี่ยก็จะอ้าขามากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่สามารถทำรถให้สูงได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะยุบของโชคของ Big Scooter เนี่ยเลยมีระยะยุบแค่นิดเดียวนะครับประมาณ10เซนกว่าเองนะครับแต่เจ้า Big Bike รุ่นต่างๆนะครับโดยเฉพาะเจ้ารุ่นที่เป็น Adventure นะครับไม่ว่าจะเป็น Tenere 700นะครับหรือว่า Africa Twin หรือแม้กระทั่ง R1200 GS เนี่ยมีระยะยุบที่มากกว่า20เซนนะครับเพราะฉะนั้นการขับขี่บนถนนหนทางต่างๆเนี่ยการที่โชคมีระยะยุบเยอะเนี่ยทำให้มีความนุ่มนวลในการขับขี่มากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่ขรุขระนะครับหรือว่าจะเป็นหลุมบ่อต่างๆเนี่ยเจ้า Big Bike แนว Adventure เนี่ยสามารถที่จะไปได้โดยที่ไม่มีแรงกระแทกขึ้นมาถึงผู้ขับขี่เยอะมากนะครับโดยเฉพาะรถ Big Adventure ต่างๆนะครับ Tenere 700 หรือ Africa Twin เนี่ยสามารถที่จะยืนขับขี่นะครับไปในเส้นทางที่เป็นหินเป็นกรวดได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกลัวเรื่องแรงกระแทกเลยนะครับเพราะว่าโชคเนี่ยมีระยะยุบเยอะจนสามารถที่จะซับแรงไว้ได้หมดนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเคยขี่เจ้าเบิร์กแมน650ไปนะครับแล้วก็เจอเป็นรากไม้นะครับเป็นรากไม้ก็ตั้งใจที่จะขี่ข้ามรากไม้นั้นไปนะครับเพราะว่าพื้นมันเป็นหินกรวดเนอะแล้วก็ถ้าเราไปแบบชะลอเงื้องักหรือว่าลังเลเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะล้มได้นะครับผมก็เลยเปิดคันเร่งเพื่อที่จะบิดข้ามรากไม้นั้นไปก็คิดว่ามันเป็นรากไม้เล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากปรากฏว่าโชคยันครับโชคยันจนกระแทกดังปักเลยนะครับทั้งที่รากไม้เนี่ยมีความสูงผมมองแล้วเนี่ยไม่น่าเกิน5เซนนะไม่น่าเกิน5เซนแต่ด้วยน้ำหนักตัวรถเนี่ยมันทำให้กระแทกปุ๊บโชคยันเลยนะครับดังปักเลยเมื่อก่อนตอนที่ขี่ Adventure เนี่ยลากไม้แค่นี้ถือว่าสบายมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดดีจุดหนึ่งของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับเพื่อนๆอาจจะบอกว่ารถแนว Adventure เนี่ยระยะยุบมันเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นแนวสปอร์ตแนวนักเก็ตเนี่ยมันไม่เยอะมากนะครับแต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ยังเยอะกว่าบิ๊กสกูตเตอร์อยู่ดีนะครับก็เป็นจุดเด่นข้อแรกของการขับขี่แนวบิ๊กไบค์นะครับต่อมาจุดเด่นข้อที่2นะครับคือไม่ต้องกลัวหลุมนะครับจริงๆการไม่ต้องกลัวหลุมเนี่ยก็ต่อเนื่องมาจากข้อแรกนะครับเนื่องจากว่าบิ๊กไบค์รุ่นต่างๆเนี่ยมีระยะยุบที่เยอะกว่าบิ๊กสกูตเตอร์นะครับเลยทำให้เวลาเจอหลุมเจอบ่อต่างๆเนี่ย
โชคเนี่ยสามารถที่จะรับแรงกระแทกได้นะครับเพราะว่าระยะยุบเยอะนะครับลองเทียบดูนะครับระหว่างโชคที่มีระยะยุบ10เซนกับระยะยุบ20เซนเนี่ยเจอหลุมเดียวกันเนี่ยระยะยุบเนี่ยสมมุติว่าลงไปสัก12เซนแล้วกันนะครับโชคของรถบิ๊กสกูตเตอร์ที่มีระยะยุบ10เซนเนี่ยก็จะยันและทำให้มีแรงกระแทกมาถึงผู้ขับขี่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับบิ๊กไบค์ที่มีระยะยุบ20เซนเนี่ยโชคยังเหลือระยะยุบอีกตั้ง8เซนเนี่ยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอหลุมเจอบ่อเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการขับขี่บิ๊กไบค์เท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับบิ๊กสกูตเตอร์นะและเหตุผลข้อที่2ที่ทำให้รถบิ๊กไบค์ไม่ต้องกลัวหลุมนะครับก็คือขนาดของวงล้อหน้านั่นเองครับขนาดของวงล้อหน้าเนี่ยบิ๊กไบค์ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีขนาดล้อที่17นิ้วครับแล้วก็บิ๊กสกูตเตอร์เนี่ยมีขนาดล้อหน้าเพียง15นิ้วนะครับบางรุ่น14นิ้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับการไปตกหลุมที่มีขนาดเท่ากันนะครับของวงล้อ17นิ้วกับวงล้อ14นิ้วเนี่ยมันทำให้แรงกระแทกกระเทือนต่างๆที่มาถึงผู้ขับขี่เนี่ยมีลักษณะที่ต่างกันเยอะเลยนะครับล้อที่ใหญ่กว่าเนี่ยลงหลุมที่เท่าๆกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะข้ามหลุมไปได้ง่ายกว่านะครับโดยเฉพาะ Big Bike แนว Adventure นะครับที่มีขนาดวงล้อ19นิ้วขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น V-Storm 650หรือ BMW R 1200 GS นะครับที่มีวงล้อ19นิ้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้สามารถที่จะข้ามสิ่งกีดขวางหรือหลุมต่างๆได้ดีกว่าแน่นอนนะครับยิ่งไปกว่านั้น Big Bike แนว Big Enduro นะครับไม่ว่าจะเป็น Tenere 700 หรือ Honda Africa Twin นะครับหรือแม้กระทั่งรุ่นใหม่ๆนะครับอย่าง Ducati Desert X นะครับก็มีวงล้อที่21นิ้วนะครับสามารถที่จะข้ามสิ่งกีดขวางได้แบบบางครั้งแทบไม่รู้สึกถึงหลุมเลยนะครับล้อ21นิ้วเนี่ยนะครับก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้รถแนว Big Bike เนี่ยกลัวหลุมน้อยกว่า Big Scooter แน่นอนนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกจริงๆนะครับจากผู้ขี่เลยนะครับผมเองตอนแรกขี่แนว Adventure มาตลอดนะครับแล้วก็เพิ่งจะได้มาจับแนว Big Scooter ก็คือ Bergman 650เนี่ยเวลาขี่นะครับบนถนนเนี่ยผมมักจะกังวลเรื่องของขนาดหลุมที่จะเจอข้างหน้าเยอะมากนะครับตอนมาขี่ Big Scooter นะครับซึ่งต่างจาก Big Bike นะครับแทบจะไม่กลัวหลุมเลยนะครับต่อมาข้อได้เปรียบข้อที่3ของ Big Bike นะครับก็คือการที่ขี่สนุกกว่า Big Scooter นะครับจากที่ผมเคยเล่าไปว่า Big Bike เนี่ยเป็นรถที่สามารถเล่นเกียร์ได้นะครับเล่นคลัตช์ได้นะครับทำให้อารมณ์การขับขี่ต่างๆเนี่ยขี่สนุกกว่ารถที่เป็น Big Scooter สายพานนะครับที่ต้องมีการรอรอบนะครับในการบิดคันเร่งนะครับถึงแม้ว่า Big Scooter บางรุ่นเนี่ยสามารถที่จะเล่นเกียร์ได้ยกตัวอย่างเช่น Bergman 650เนี่ยสามารถที่จะเล่นเกียร์เองได้นะครับแต่ Big Scooter ส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นเกียร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือการบิดคันเร่งแล้วก็รอรอบนะครับความเร็วก็จะขึ้นไปตามรอบนะครับแต่ว่าสำหรับเจ้า Big Bike ทุกๆรุ่นที่มีเกียร์นั้นนะครับสามารถที่จะเล่นรอบได้นะครับลากรอบได้ลดเกียร์ได้เชนเกียร์ได้นะครับเล่นเกียร์ได้นะครับเล่นคลัตช์ได้นะครับก็ทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกสนานมากกว่า Big Scooter ที่ต้องบิดคันเร่งอย่างเดียวแล้วก็รอรอบนะครับเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับการขับขี่มาที่ความเร็วสูงระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จะต้องเบรกนะครับเพื่อที่จะเนื่องจากว่ามีรถคันหน้าเข้ามาตัดหน้าในเลนนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็พอเบี่ยงหลบได้แล้วเนี่ยก็ต้องการที่จะเร่งแซงนะครับเพื่อที่จะแซงไปได้อย่างรวดเร็วนะครับถ้าเป็น Big Bike เนี่ยการเบรกชะลอความเร็วนะครับแล้วก็เร่งแซงอย่างรวดเร็วเนี่ยเราก็จะทำโดยการที่ตบเกียร์ลงให้มี Engine Brake นะครับเพื่อช่วยเบรกให้ดีขึ้นนะครับหลังจากตบเกียร์ลงแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะบิดคันเร่งหรือว่าตบเกียร์ลงอีกเกียร์นึงเพื่อที่จะให้มี Engineเร่งแซงขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยที่เราไม่ต้องรอรอบเลยนะครับพอเราตบเกียร์ลงเนี่ยรอบเครื่องยนต์ก็จะมาอยู่ในย่านความเร็วย่านรอบที่เราต้องการให้มีพละกำลังในการเร่งแซงนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้ขี่ด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับการตบเกียร์ลงให้
รอบเครื่องยนต์มาอยู่ในรอบที่มีพละกำลังเร่งแซงเนี่ยผู้ขับขี่บิ๊กไบค์ส่วนใหญ่ก็จะทำกันอยู่แล้วเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเร่งแซงเนี่ยก็จะสามารถทำได้รวดเร็วมากนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องรอรอบนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นบิ๊กสกูตเตอร์นะครับเราไม่สามารถที่จะตบเกียร์ลงเพื่อที่จะให้มีรอบมาอยู่ในย่านที่เร่งแซงได้นะครับเราก็จะใช้การบิดคันเร่งกระแทกนะครับบิดคันเร่งกระแทกให้ความเร็วเนี่ยขึ้นไปถึงจุดที่เราต้องการนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่เร็วเท่ากับการที่เราตบเกียร์ลงมาเพื่อที่จะให้รอบลงมาอยู่ในจุดที่เราต้องการได้นะครับเพราะฉะนั้นการขับขี่บิ๊กไบค์เนี่ยก็จะมีความสนุกสนานนะครับในการเล่นเกียร์นะครับเพื่อเร่งแซงที่ย่านความเร็วต่างๆที่เหมาะสมได้ง่ายนะครับซึ่งต่างจากบิ๊กสกูตเตอร์ที่ต้องรอรอบนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมเคยบอกบิ๊กสกูตเตอร์เบิร์กแมน650นะครับที่ผมขี่อยู่ก็สามารถที่จะลดเกียร์ลงมาเพื่อที่จะมีพละกำลังที่สามารถเร่งแซงได้นะครับแต่ว่าในท้องตลาดตอนนี้ก็มีแค่เบิร์กแมน650รุ่นเดียวนะครับที่สามารถที่จะเล่นเกียร์ได้นะครับรุ่นอื่นๆนะครับของ Big Scooter ก็ยังไม่สามารถที่จะเล่นเกียร์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น T-Max 560หรือแม้กระทั่ง BMW C650 ก็ตามนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังไม่ได้นับว่า Honda XADV เป็น Big Scooter นะเพราะว่า Honda XADV เนี่ยมีเกียร์ในรูปแบบ DCT นะครับที่จะสามารถปรับเกียร์เล่นเกียร์ได้เหมือนกับ Big Bike ทั่วๆไปนะครับผมนับ XADV เนี่ยอยู่ในรุ่นที่เป็น Big Bike ที่มีทรงคล้ายสกูตเตอร์เท่านั้นเองนะครับต่อมาเหตุผลข้อที่4นะครับที่ทำให้มอเตอร์ไซค์แนว Big Bike เนี่ยมีความโดดเด่นมากกว่า Big Scooter ก็คือความปราดเปรียวนะครับแน่นอนนะครับรถ Big Scooter ถูกออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่นะครับอ้วนๆเพื่อที่จะมีช่องเก็บของใต้เบาะนะครับก็เป็นจุดเด่นของ Big Scooter แต่ก็เป็นข้อด้อยครับคือด้วยความใหญ่เนี่ยมันทำให้ขาดเรื่องความปราดเปรียวนะครับในการขับขี่นะครับซึ่งต่างจากเจ้า Big Bike ทุกๆรุ่นเลยนะครับที่ออกแบบมาให้มีความปราดเปรียวนะครับมีรูปทรงที่ผอมบางนะครับซอกแซกง่ายนะครับเปลี่ยนเลนง่ายขี่ง่ายนะครับไม่มีความเทอะทะนะครับแต่ก็แลกมากับการไม่มีช่องเก็บของนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่ต้องเวทนะครับมีข้อดีข้อเสียในแต่ละแบบนะครับที่ต่างกันนะครับบิ๊กไบค์ส่วนใหญ่นะครับจะมีรูปทรงที่ผอมสูงนะครับโดยเฉพาะรถบิ๊กไบค์แนวแอดเวนเจอร์เนี่ยเน้นความผอมแล้วก็สูงนะครับพื้นใต้ท้องเนี่ยค่อนข้างสูงเพื่อที่จะข้ามสิ่งกีดขวางได้นะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับก็ทำให้มีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับกว่าบิ๊กสกูตเตอร์ในการขี่ไปบนถนนการจราจรที่มีความติดขัดนะครับบิ๊กไบค์เนี่ยสามารถที่จะมุดในช่องการจราจรได้ดีกว่าบิ๊กสกูตเตอร์แน่นอนเนื่องจากว่ามีรูปทรงที่ผอมเพรียวนะครับหรือแม้กระทั่งรถทรงสปอร์ตนะครับก็มีความผอมเพรียวกว่าบิ๊กสกูตเตอร์แน่นอนนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะบอกว่าความกว้างมันก็คือปลายแฮนด์เท่าๆกันนั่นแหละไม่ได้ต่างกันหรอกแต่ผมต้องบอกว่าความกว้างของปลายแฮนด์ที่กว้างเนี่ยสำหรับรถบิ๊กไบค์เองนะครับโดยเฉพาะในตระกูลที่เป็นทรงทัวริงหรือแอดเวนเจอร์เนี่ยความกว้างของปลายแฮนด์เนี่ยถึงแม้จะกว้างเท่ากันเนี่ยแต่พอรถที่มีความสูงเนี่ยมันทำให้ปลายแฮนด์เราอยู่สูงกว่ากระจกรถเก๋งครับซึ่งรถบนท้องถนนส่วนใหญ่เป็นรถเก๋งทำให้เราสามารถที่จะลูดไปได้เลยเพราะว่าปลายแฮนด์เราไม่ได้ไปติดอยู่ในระดับเดียวกับรถเก๋งนะครับต่างจากบิ๊กสกูตเตอร์ครับที่มีความสูงไม่มากนะครับทำให้ปลายแฮนด์เราเนี่ยมันพอๆกับกระจกข้างของรถเก๋งครับทำให้เวลาเรามุดไปบนท้องถนนเนี่ยเราต้องระวังปลายแฮนด์เราพอสมควรนะครับซึ่งจุดนี้เองนะครับก็ทำให้รถบิ๊กไบค์ส่วนใหญ่เนี่ยมุดในช่องการจราจรได้ดีกว่า Big Scooter นะครับในไซส์ที่เท่าๆกันนะครับไม่นับสกูตเตอร์รุ่นเล็กๆอย่าง Scoopy i NMAX หรือว่าADV 150อะไรพวกนี้นะครับเป็นสกูตเตอร์รุ่นเล็กซึ่งพวกนั้นน่ะต้องบอกว่ามันก็มุดง่ายอยู่แล้วนะครับต้องไปเทียบกับรถเล็กๆด้วยกันที่เป็น 150cc แนว Naked อะไรต่างๆนะครับซึ่ง Naked ก็มุดง่ายกว่าสกูตเตอร์แน่นอนนะครับด้วยความที่รูปทรงเพียวบางกว่านะครับ
การที่มีรูปทรงเพรียวบางกว่าเนี่ยมันทำให้เปลี่ยนเลนง่ายกว่าด้วยนะครับเปลี่ยนเลนซอกแซกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาง่ายกว่านะครับถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกนะครับลองนึกถึงตอนที่เราไปเรียนขับขี่นะครับแล้วก็ครูฝึกให้ลองทำสลาล่อมนะครับสลาล่อมก็คือการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหนีกลวยนะครับการขับขี่บิ๊กไบค์เนี่ยทำได้ง่ายกว่าการสลาล่อมด้วยบิ๊กสกูตเตอร์แน่นอนนะครับด้วยความผอมเพรียวนะครับและสูงนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับรถบิ๊กไบค์เนี่ยสลาล่อมง่ายกว่าบิ๊กสกูตเตอร์เพราะความสูงด้วยนะทำให้เราเอียงรถได้มากกว่านะครับเพื่อนๆลองนึกภาพดูว่ารถสกูตเตอร์เนี่ยเตี้ยนะครับพอเอียงเยอะๆเนี่ยมีโอกาสที่พักเท้าหรือแฟริ่งข้างเนี่ยจะไปขูดกับพื้นถนนได้มากกว่าบิ๊กไบค์แน่นอนเพราะฉะนั้นการเอียงหลบนะครับในมุมต่างๆเนี่ยบิ๊กสกูตเตอร์เนี่ยไม่สามารถเอียงได้เท่าบิ๊กไบค์แน่นอนนะครับกว่ารถบิ๊กสกูตเตอร์ครับโดยเฉพาะรถแนวแอดเวนเจอร์ต่างๆที่มีความสูงมากกว่ารถทั่วๆไปนะครับสูงกว่ารถกระบะนะครับทำให้เวลาการขับขี่เนี่ยมุมมองในการมองเนี่ยสามารถมองเห็นได้ไกลครับการมองเห็นได้ไกลเนี่ยทำให้เรากล้าตัดสินใจที่จะแซงมีความมั่นใจในการขับขี่นะครับมีความสะดวกนะครับมองเห็นได้ไกลนะครับมีความรู้สึกปลอดภัยมากกว่านะครับเวลาเร่งแซงในช่องการจราจรเพราะว่าเราเห็นข้างหน้าได้ไกลนะครับซึ่งต่างจากบิ๊กสกูตเตอร์นะครับที่มีความเตี้ยนะครับไม่สูงมากทำให้มุมมองในการมองเนี่ยมองได้ไม่ไกลมากนอกจากมุมมองที่สูงมากนะครับจะช่วยให้เรามองเห็นได้ไกลแล้วก็กล้าแซงมากขึ้นแล้วนะครับอีกจุดเด่นหนึ่งสำหรับการมีมุมมองที่สูงกว่าเนี่ยมันทำให้เราเห็นหลุมข้างหน้าได้เห็นอุบัติเหตุหรือว่าเห็นอุปสรรคข้างหน้าได้ดีกว่านะครับมันทำให้เรามีความปลอดภัยมากกว่าในการขับขี่นะครับด้วยความที่เราเห็นมาแต่ไกลเนี่ยเราก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ดีกว่าตัดสินใจได้เร็วกว่านะครับในการที่จะเปลี่ยนเลนหรือเบรกหรือว่าชะลอความเร็วนะครับสามารถที่จะทำได้ดีกว่าบิ๊กสกูตเตอร์แน่นอนนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับว่าตั้งแต่ผมมาขี่บิ๊กสกูตเตอร์เจ้าเบิร์กแมน650เนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยผมไม่กล้าเร่งแซงนะครับเพราะว่าผมไม่เห็นอุปสรรคข้างหน้านะครับผมไม่เห็นอุปสรรคข้างหน้าบางครั้งทำให้ผมไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเลนหรือว่าแทรกเข้าไปในช่องจราจรนะครับเพราะว่าการนั่งขี่บนบิ๊กสกูตเตอร์เนี่ยระดับการนั่งของเราเนี่ยจะพอๆกับรถเก๋งนะครับซึ่งมันรู้สึกถึงความปลอดภัยน้อยกว่านะครับในการนั่งขี่อยู่บนบิ๊กไบค์แนวแอดเวนเจอร์ซึ่งมีความสูงกว่านะครับระดับการนั่งของเราจะสูงกว่ารถกระบะด้วยซ้ำนะครับทำให้เรากล้าที่จะแซงกล้าที่จะมุดในช่องแคบนะครับกล้าที่จะเปลี่ยนเลนมากกว่านะครับต่อมาเหตุผลข้อที่6นะครับที่ทำให้รถมอเตอร์ไซค์แนวบิ๊กไบค์มีจุดเด่นที่เหนือกว่าบิ๊กสกูตเตอร์ก็คือการประหยัดน้ำมันที่มากกว่านะครับการประหยัดน้ำมันที่มากกว่าเนี่ยเหตุผลมาจากเรื่องของความเพรียวบางนะครับเรื่องของน้ำหนักนะครับความเพรียวบางเนี่ยทำให้มีการโต้ลมที่น้อยกว่าบิ๊กสกูตเตอร์นะครับทำให้มีแรงต้านน้อยกว่านะครับในซีซีที่เท่ากันเนี่ยรถแนวบิ๊กไบค์เนี่ยจะมีความประหยัดน้ำมันมากกว่านะครับเนื่องจากว่าไม่โต้ลมนะครับแล้วก็ด้วยน้ำหนักนะครับของบิ๊กสกูตเตอร์ที่มากกว่าแน่นอนนะครับในซีซีที่เท่ากันนะเนื่องจากว่าขนาดของเปลือกหรืออะไรต่างๆที่ใหญ่กว่านะครับทำให้รถแนวบิ๊กไบค์เนี่ยมีโอกาสที่จะประหยัดน้ำมันมากกว่านะครับแล้วก็เหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้รถบิ๊กไบค์ประหยัดน้ำมันมากกว่าคือรถบิ๊กไบค์สามารถที่จะเล่นเกียร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะลดเกียร์เพิ่มเกียร์ให้อยู่ในความเร็วที่เหมาะสมได้ง่ายกว่าบิ๊กสกูตเตอร์นะครับยกตัวอย่างเช่นการเร่งแซงต่างๆเนี่ยรถบิ๊กไบค์สามารถที่จะลดเกียร์ลงมา
ให้มีรอบเครื่องยนต์ที่เหมาะสมในการเร่งแซงนะครับแล้วก็บิดคันเร่งแซงแป๊บเดียวนะครับก็กลับมาสู่ความเร็วเดิมนะครับซึ่งต่างจากบิ๊กสกูตเตอร์ที่ต้องบิดคันเร่งเยอะในการเร่งแซงนะครับถึงจะสามารถที่จะแซงได้อย่างรวดเร็วนะครับจุดนี้เองก็ทำให้รถบิ๊กไบค์เนี่ยมีโอกาสที่จะประหยัดน้ำมันมากกว่านะครับซึ่งในการขี่ทางไกลๆเนี่ยรถมีเกียร์นะครับก็มีโอกาสที่จะประหยัดน้ำมันมากกว่ารถแนวบิ๊กสกูตเตอร์สายพานอยู่แล้วนะครับเหตุผลข้อที่7ครับคือเรื่องของค่าดูแลรักษาที่ถูกกว่าครับเนื่องจากว่ารถบิ๊กไบค์เนี่ยชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยน้อยกว่ารถบิ๊กสกูตเตอร์แน่นอนนะครับรถบิ๊กไบค์เนี่ยเป็นรถที่มีเฟืองเกียร์ต่างๆนะครับแล้วก็ใช้โซ่ในการส่งกำลังไปที่ล้อหลังให้มีการขับเคลื่อนนะครับต่างจากบิ๊กสกูตเตอร์นะครับที่ต้องมีชิ้นส่วนของคลัตช์มีชิ้นส่วนของชามมีชิ้นส่วนของสายพานนะครับซึ่งค่าดูแลรักษาต่างๆเนี่ยสูงกว่ารถแนวบิ๊กไบค์ที่ซีซีเท่ากันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของค่าดูแลรักษาเนี่ยบิ๊กไบค์ที่มีเกียร์แล้วก็ใช้โซ่เนี่ยมีค่าบำรุงรักษาที่ถูกกว่าและดูแลง่ายกว่าด้วยนะครับช่างทั่วไปก็สามารถที่จะดูแลได้นะครับอันนี้ไม่นับบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นเล็กๆอย่างที่ผมบอกไปนะไม่นับพวก Scoopy i หรือไม่นับ PCX NMAX อะไรพวกนั้นนะครับเพราะว่ารถพวกนั้นเนี่ยเป็นรถตลาดที่ช่างทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะดูแลได้แล้วนะครับเรามาเทียบกันสำหรับบิ๊กไบค์และบิ๊กสกูตเตอร์ที่มีขนาดเท่าๆกันนะครับขนาดใหญ่ๆขึ้นไปเช่น 650cc นะครับเทียบอย่าง Wisdom 650 กับ Bergman 650 เนี่ย Wisdom 650 มีค่าดูแลรักษาที่ค่อนข้างจะถูกกว่าแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าระบบส่งกำลังด้วยโซ่เนี่ยไม่มีอะไรที่ต้องดูแลเยอะมากเท่ากับระบบส่งกำลังที่เป็นแบบสายพานหรือว่าระบบ CVT นะครับซึ่งมีชิ้นส่วนที่มากกว่านะครับแล้วก็การดูแลรักษาก็ค่อนข้างที่จะยากกว่าด้วยนะครับเพราะว่าต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญในรถบิ๊กสกูตเตอร์โดยเฉพาะนะครับที่จะสามารถแกะระบบสายพานหรือว่า CVT ต่างๆออกมาได้นะครับซึ่งต่างจากรถเล็กๆนะเพราะว่ารถเล็กๆเนี่ยสายพานระบบชุดข้างชุดคลัตช์อะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ข้างนอกเลยนะครับอยู่ด้านข้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหญ่ๆเนี่ยระบบ CVT นะครับจะไม่ได้อยู่ข้างๆตรงสวิงอาร์มนะเพื่อนๆระบบ CVT เนี่ยจะเข้ามาอยู่ตรงใต้เบาะนะครับใกล้ๆกับเครื่องยนต์เลยนะครับระบบ CVT ของรถ Big Scooter เนี่ยต่างจากระบบ CVT ของรถเล็กๆนะครับค่อนข้างเยอะนะครับต้องรื้อเยอะเลยถึงจะเจอระบบ CVT นะครับแล้วก็สามารถที่จะดูแลซ่อมบำรุงได้นะครับเพราะฉะนั้นค่าดูแลรักษาหรือว่าค่า maintenance ค่าช่างค่าแรงต่างๆในการดูแลรักษาระบบรถ Big Scooter เนี่ยก็จะมีค่าดูแลรักษาที่ถูกกว่ารถ Big Bike แน่นอนนะครับและเราก็เดินทางมาถึงข้อที่8นะครับสำหรับจุดเด่นของเจ้า Big Bike ที่เหนือกว่า Big Scooter คือการลุยได้มากกว่าครับ Big Bike เนี่ยลุยได้มากกว่า Big Scooter เพราะอะไรอย่างแรกคือใต้ท้องที่สูงกว่าครับไม่ว่าจะเป็น Big Bike ที่เป็นรถสปอร์ตหรือ Big Bike ที่เป็นแนวทัวริงหรือแอดเวนเจอร์ก็ตามเนี่ยจะมีความสูงของใต้ท้องหรือที่เรียกว่า ground clearance สูงกว่า Big Scooter แน่นอนนะครับBig Scooter ส่วนใหญ่เนี่ยจะมี ground clearance ที่ค่อนข้างเตี้ยนะครับเนื่องจากว่าทำรถสูงไม่ได้เป็นข้อจำกัดนะครับเพราะว่าต้องการที่จะทำเบาะให้มีความกว้างนะครับมีพื้นที่เก็บของใต้เบาะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำรถสูงมากเนี่ยคนจะขาไม่ถึงนะครับก็เป็นจุดข้อจำกัดของรถ Big Scooter ต่างจาก Big Bike นะครับ Big Bike สามารถที่จะทำรถที่มีความสูงได้นะครับเนื่องจากเบาะมีขนาดแคบนะครับตัวรถมีความเพรียวบางนะครับทำให้ทำรถที่มีความสูงได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องความสูงของ ground clearance เนี่ยรถ Big Bike หลายๆรุ่นนะครับมีความสูงถึง25เซนนะครับโดยเฉพาะ Africa Twin หรือ Tenere 700เนี่ยมีความสูง25เซนหรือว่า R1200 GS นะครับที่มีความสูงประมาณ20เซนหรือ V-Storm 650ที่มีความสูง ground clearance ประมาณสัก18เซนนะครับต่างจาก Big Scooter นะครับซึ่งมีความสูงไม่เกิน12-13เซนเท่านั้นนะครับก็ทำให้รถแนว Big Bike นะครับสามารถที่จะขับขี่ลุยได้นะครับ
มากกว่ารถแนว Big Scooter นะครับนอกจากนั้นนะครับระยะยุบของโชคก็มีส่วนนะครับทำให้รถแนว Big Bike เนี่ยสามารถที่จะลุยไปบนเส้นทางที่ไม่เรียบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังทางหินทางกรวดทางทรายต่างๆเนี่ย Big Bike สามารถที่จะลุยไปได้นะครับแรงสะท้านมาที่มือน้อยกว่า Big Scooter แน่นอนนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงน้อยกว่านะครับที่ระยะยุบของโชคเนี่ยจะทำให้โชคยันนะครับต่างจาก Big Scooter ที่ทางต่างระดับนิดเดียวก็อาจทำให้โชคยันได้แล้วนะครับซึ่งก็เป็นข้อควรระวังของการขับขี่รถแนว Big Scooter นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเหตุผล8ข้อนะครับในความคิดเห็นของผมนะครับที่ผมคิดว่าเจ้ามอเตอร์ไซค์แนว Big Bike นะครับมีจุดเด่นน่าขี่มากกว่ารถแนว Big Scooter นะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์แชร์ความเห็นต่างๆกันดูนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วนะครับเนื่องจากเป็นความคิดเห็นเนอะเราก็อาจจะมีมุมมองที่ต่างกันก็สามารถที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับที่กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเลือกรถคันแรกเนี่ยจะเลือก Big Scooter หรือว่า Big Bike เข้ามาเป็นรถประจำการดีนะครับก็ฝากเพื่อนๆเข้ามาให้ความเห็นแชร์กันเนอะว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับกับรถมอเตอร์ไซค์ทั้ง2แนวนะครับผมเชื่อว่ารถรุ่นต่างๆหรือว่ามอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆเนี่ยก็มีข้อเด่นข้อด้อยที่แตกต่างกันนะครับจุดเด่นในเรื่องนึงอาจจะไปทำให้เป็นจุดด้อยในอีกเรื่องนึงก็ได้นะครับซึ่งก็อยู่ที่มุมมองแล้วก็อยู่ที่สไตล์การขับขี่นะครับไม่มีข้อดีข้อเสีย 100% นะครับอยู่ที่ว่าเราขี่สไตล์ไหนเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรามากกว่ากันนะครับแล้วก็เราก็จะมีความสุขในการขี่รถนะครับเนื่องจากว่าเราเลือกรถที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้ให้เพื่อนๆพิจารณานะครับคิดว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆลองแชร์ความคิดเห็นใต้โพสต์กันนะขอบคุณเพื่อนๆมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับรอชมคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับก็จะมีทั้งคลิปท่องเที่ยวนะครับมีคลิปให้ความรู้ดีๆมีคลิปเปรียบเทียบรถรุ่นต่างๆให้ฟังนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะให้เล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะยินดีรับคำแนะนำติชมนะครับโอเควันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆจะได้รู้ก่อนนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับสวัสดีครับ